นิวแม็ก2020นะครับกับท่อสูตร T.O.D Header นะครับผมออกหน้าเผานะครับเรามาลองฟังเสียงกันหน่อยว่าคันนี้ใส่หน้าเผาสูตร T.O.D เสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองฟังเสียงหน่อยครับทั้งเส้นนะครับออกมาจากหลังเทอร์โบนะครับผมรับประกันรอยเชื่อมรอยแตกร้าวเหมือนเดิมนะครับตลอดอายุการใช้งานครับป้าย T.O.D แท้นะครับมีแผ่นเพจถูกต้องเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงเป็นไงนะ